วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับรถเกียวเช็คเสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับรถเกียวเราแป๊บน้ำที่รั่วก็เชื่อมมาใส่แล้วนะครับก็ออกมาลองครับลองปั่นตู้ดูนะว่าจะมีตัวไหนขัดข้องไหมวันนี้แชมป์มาครับแชมป์มาช่วยงานแล้วพอดีเขาหายไปหลายวันนะมัวแต่ไปคลอดลูกครับลูกสาวเขาออกจากโรงพยาบาลแล้ววันนี้เขาก็เลยได้มาพ่อขึ้นตู้แล้วโอ้เงียบกริบเลยนะเอาฝุ่นเข้าบ้านอีกแล้วเสียงตะเกรงเงียบกริบเลยนะเปิดพัดลมเปิดหมดเลยฝั่งนู้นด้วยฝั่งนี้ด้วยเปิดหมดเลยดูตะแกรงครับทำงานปกติแล้วพัดลมไม่มีเสียงดังแล้วเปิดอีกเปิดอีกเปิดหมดเลย
เดี๋ยวจะเอาท่อลงมาครับเปลี่ยนสเตอร์นะชนเสานั่นเองลงเลยเอากลับหน่อยเอาลงอีกโอ้เบาได้แค่นี้ครับสุดแล้วเรียบร้อยครับอันนี้ก็เช็คเสร็จแล้วนะครับก็รอโรงงานจริงเลยนะครับนิ่มมองนะดูมุนนิ่มมองมันปรับวันนี้แชมป์มาครับแชมป์ลูกสาวเป็นไงบ้างโอเคแล้วครับลูกสาวออกจากโรงพยาบาลแล้วปลอดภัยแล้ววันนี้ได้งานอะไรบ้างแล้วใส่ใบแท็กได้2 ใบเติมน้ำมัน2 ถังวันนี้ให้มาคัดนะครับเนี่ยคัดประเจคัดน็อตนะดูของเราแบบระเกะระกะเต็มเลยนะนี่วันนี้ให้แชมป์จัดการหน่อยครับหายไปนานต้องใช้งานให้หนักๆหน่อยนี่นะท่อน้ำที่มันรั่วครับเอาไปเชื่อมมาแล้วเสียแม็กเชื่อมให้นะเสียแม็กเจ้าของวรพจน์นะที่เราไปดูครับเนี่ยเขาบอกเขามีลวดทองเหลืองพอดีนะก็ได้เสียแม็กเชื่อมให้เลยนะเรียบร้อยครับไอแชมป์คันล้อด้วยนะตึงโซ่ด้วยเนี่ยเมื่อกี้เดินแล้วมันหย่อนบนแล้วตึงได้เลยหรือว่าเราจะหนุนนั่นก่อนใช่ไหมหนุนโรลเลอร์ก่อน